นี้การเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมมีผลต่อกับสุขภาพเป็นอย่างไรเนาะมีหมอจัดเวลาไปสอนกับนักเรียนนักศึกษาเฮาในการให้รู้ว่าสิ่งดังกล่าวสำคัญเลยคือการเติบโตของประชากรนี้เป็นอะไรเนี่ยเนาะการยับใหญ่ประชากรไปตามแห่งงานนะเข้าสู่ตัวเมืองจากมานอกเข้าสู่ตัวเมืองจากตัวเมืองออกสู่อันนั้นเมืองใหญ่ๆอีกก็นี่เนาะเขาจะเห็นความอยากของมันสูงเนาะการพัฒนาตัวเมืองยับออกไปเพื่อเป็นเนื้อที่และก็เบียดเบียนสิ่งแวดล้อมทำลายระบบนิเวศไล่พวกสัตว์นี้สินะทำจะมาว่าเรื่อยๆลิงนี่มันบ่ได้มีใบตะดินมาแต่ก่อนคนนี้เวลานี้มีแต่คนไปไล่มันเดี๋ยวเดียวกับคนระเบียบกฎหมายคู่มือนี่นะอะไรซะนะว่าเจ้ามีใบประกาศใบตะดินอย่างนี้พ่อแม่พ่อเห็ดมันบ่ได้ว่าใบตะดินให้น้องก็อยู่สั่งมาให้อยู่นี่คนมาบ่ได้คือไทยกันไล่กันแหละดิโมเมนต์มันนอนอยู่ในอันนั้นคนนั้นเห็นอะไรครับสนาที่โมหูโนยเนี่ยตายทั้งยืดมาเป็นว่าดิ้นบนนี่บนพวกเจ้ามาสัมปทานยังไล่กันเพราะเขานี่เสลิมเป็นจะหน่อยก็ตัวว่าของเขาไปของหลักมาได้ดิรัฐติดต่อการพัฒนาเป็นต้นเนาะเจ้าย่อมหับได้ทางรถไฟได้มันไปเดือนเขตไว้ในเมืองของไปคือเคลื่อนพวกนายพวกสังย่อมหับได้นายใหญ่ยังดีกว่าพวกเขาใหญ่เลยมันมีอำนาจเป็นใดเงินเต็มเลยบัดเจ้าประชาชนธรรมดาใหญ่จ้างสิได้เต็มแท้ๆเลยความจริงเลยเจ้านายนี่สิง่ายนี่สมมติเราถือเครื่องรัฐมนตรีโครงการจะต้องไปสั่งก่อนคือเก่าบัดนี้ประชาชนกล้าพ่อว่าถือหน้าคอยชุ่มๆบนกายเท่าไร%นึงนะทุกสัตว์ที่ตัวนี้แหละการขยายตัวเมืองเป็นอย่างนี้การหันเป็นอุตสาหกรรมนี่คือการเห็นบอกพอหันเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยการมีผลกระทบหลายที่สุดเนาะเขาบริเก็บพร้อมได้นี่บางอุตสาหกรรมของเขาเนี่ยบริว่าเรื่องว่าการระบายน้ำเศษออกจากโรงงานกันบริว่าเอาลงโดยกงเนี่ยเอาลงโดยกงบางทีพวกสิ่งแวดล้อมเป็นบริการไปว่าไปเป็นกำมะยอมไม่ย่ำเอาหายเงินเป็นหลักนี้ไปเป็นก็เลยพวกเกิดนั่นแต่เนาะมีแต่โรงงานเบี้ยเขามีหลักมาแต่ต้นแล้วเขาก็มีห้องบำบัดในสังคมมาต้นแล้วเขามีแต่ดึกแต่โดนแล้วพวกเพชรใหม่นี่โอ้ยบริมีหอดบนบำบัดหนักเสียออกจากโรงงานต่อไปลงโดยโกงและการหันสู่โลกาภิวัตน์ตลาดของโลกาภิวัตน์เขาเรียก globalization เนี่ย globalization เนี่ยหมายความว่าการร่วมกันทั้งโลกเนาะร่วมมือกันทั้งโลกนี่แหละมันมี localize ก่อนเขาเรียกว่ามีอยู่ในระดับขันทองทินก่อนแต่ว่าขันทองทินก่อนเดี๋ยวจะสู่ระดับสูงใช่ไหมเรื่องการตลาดแต่ในหันก็มีผู้เป็นเจ้าเป็นนายไงคือคนทุนหลายอะไรว่าผู้ทุนหน่อยก็มีได้ทุกข์ก็ทุกข์อย่างที่อันนี้โลกาภิวัตน์ได้เขาเริ่มเขามาแข่งขันน้ำเขาไปหอดใกล้แล้วนี่จะเขาเอเชียนไนเซชันเห็นไหมจากประเทศ11บ่10ประเทศเอเชียนอันนั้นภาษาคมอาเซียของเขาได้ใส่ชื่อว่าเอเชียนไนเซชันเพราะว่ายูโรนี่อยู่ภาษาคมยุโรเปียนไนเซชันคือกันเห็นบอกเขามาเท่ากับเป็นกลุ่มภาษาคมยุโรปภาษาคมอาเซียนเขามาอันนี้แล้วซุ้มนี่มันจะเข้าไปเป็นโลโก้มันนี่เขากระทุกเห็นน้ำมูกไหลหลายเลยเจ้าฉันก็เลยเศรษฐกิจจะมียังโปรลายเห็นป่ะกระทบมากกว่าคนนี้อีกสิมูอีกคือเก่าโลกาภิวัตน์นี่แหละมันเรียนให้เขาผลกระทบหลายว่าเขาเกี่ยงเนาะคันบ่อยากรู้ถูกตัวเองสิมีแต่โต้เนี่ยมีแต่หนังขนาดนี้กันใส่หมวกเนี่ยยังแมนของหมูอยู่เนาะแมนบอกอันนี้แมนของหมูมาเด็ไม่ได้แมนของเล่าจะได้เนี่ยแมนแต่เนาะอาจจะมีส่วนน้อยเป็นของเราแต่เกิดรอบเผาที่สื่อของหมูนี่ได้
นี่แหละเขาเอิ้นว่าโลกาลิโลกาภิวัตน์ลิโลกาภิวัตน์วันนี้เป็นยังจะบ่สั่งจะสิไปสั่งเครื่องมือนี่การเครื่องนุ่งของผมนี่พอสั่งได้เนาะจะสิไปสั่งรถโตโยต้าที่ญี่ปุ่นเขาสั่งไปจะปีจะงามปานนี้นะวันนี้จะสิเลือกเดี๋ยวนี้เพื่อสิงามคือโตโยต้านี่โอ้มันสิใส่จักศตวรรษอีกแน่นสู่ละหาสิ่งใหม่มาแหละเพื่อไปแลกเขาเท่านั้นสิดีกว่าคือนายกเราบอกแล้วว่าเขานิยมกินนั่นกินนี่งัวไอ้สั่งนิวซีแลนด์ว่าดีมีราคาสูงอยู่ในโลกไปกันนิยมงัวโกเบะของญี่ปุ่นบอกงัวสินงัวแพงสิเด็กบอกแพงไปกันนิยมเขาไปยังภาษางัวแบบนิวซีแลนด์ไปยังเราซึ่งเจ้ายังนิวซีแลนด์เขาก็เห็นพัฒนาตัวนี้คือเขานะแต่เขาเนี่ยเขาเจ้าเนื้อที่เขาก็มีหรอเขามาเลี้ยเล่าพอใช่ไหมแต่ยังเวทมันดีเห็นอะไรบ่เขาจะไปกระโดดขันมันขึ้นไปใหญ่ๆนะสิ่งที่เขาเห็นได้ปรับปรุงมันดีขายเขาไปซื้อของเขามาใส่สิดีกว่าอันนี้นายกคนกับไปอบรมอยู่โรงโรงได้วัน3-4 เดือนหลังแล้วก็ให้เขาเรียนขับสู่โลกาภิวัตน์เนาะมีแต่ว่าเรื่องผลการตัดไม้ทำลายป่าแต่ตอนนี้มันใจแจกตอนละเอียดเนาะผลยังแน่ที่เกิดนี้เกิดขึ้นเนาะต่อชีวิตของคนเราเนาะการเรียนให้รถล้านยานพาหนะเพิ่มขึ้นอีกนี่ประชากรเพิ่มค่านิยมของคนเราเนี่ยน้ำใส่รถเพิ่มขึ้นความต้องการก็ร้ายขึ้นกูก็มีหอด2 คัน 3 คันอยู่กันก็มีได้เนี่ยเป็นอย่างความต้องการพอเฮ็ดเวียกคนละบ่อนเลยใครก็อย่างบื้นใส่สร้างไห้สร้างหน้าก็อย่างมีขโมยไปขายหน้าไปซื้อรถซะยกตัวอย่างจะมีหลายเหมือนกันเนาะขายดินแบงบางเกือกับแบงขายไปซะเอามาซื้อรถได้เพื่อหับใส่ชีวิตตัวเด็กทันสมัยน้ำมูแล้วก็เพิ่มมลพิษขึ้นเพิ่มความต้องการใส่น้ำอีกก็น้ำโบสารแล้วเด็ดมาในความต้องการใส่น้ำสูงไปหมดดังนั้นก็มีการบำบัดเสียเงินหลายแล้วนี่เพิ่มอันนั้นปริมาณขี้เหงื่อขึ้นอยู่ในหลายอันนี้จะให้ทวนขึ้นเบิ่งมาแต่ผ่านมาเนาะของเราประชากรของมันเป็นอะไรอันนี้ตัวอย่างพันกร้อย76มันเก็บมันมี2 ล้าน9 แสนประมาณเนาะวันเมื่อหอด2 ปัญหานี่มี5 ล้านป้ายไหวบ่ไหวได้หรือว่าไหวเพิ่มขึ้นหลายประชากรอยู่ในเมืองหลวงนครหลวงเวียงจันทร์นี่85นี่มี 10.5% มาหอดปี 2012.4% อุตสาหกรรมแต่น้อยหาใหญ่อุตสาหกรรมใหญ่อยู่เมืองใหญ่ๆมีหอด 66% เนาะอุตสาหกรรมน้อยอยู่เขตน้อยๆนี่6.6% ยังเขตน้อยๆนี่ขยายน้อยนึงอุตสาหกรรมเขตอันนี้โรงแรมอีกเพิ่มขึ้นของ2009นี่100 ปลาย175อยู่ในนครหลวงหลายเลยมันนี่เพิ่มยังเพิ่มขี้เหงื่อได้บัดนี้มันว่าสิ่งเศษเนื้อสิ่งเปื้อนน้ำเศษออกจากโรงแรมบ่หลายแนวลงสู่หนองคลองมันอยู่บ้านเกินหรือลงสู่หนองลืมแล้วแม่นเนาะลงพันเลยบ่ได้ว่าบำบัดกันได้ลงโดยตรงเรื่องภาษีทำลายปลาที่เก่าหานี่69%เป็นต้นเนาะ69.2% ในที่ปลาของเราพอ2,500ยัง67อันนี้ข้อมูลที่ว่าเรียกก็จะซื้อดอกพอมันน้อยก็นั่งสมีพอปี2,500นะปลาใหม่ของเราจนหมดคือว่า40 ปลาย49 46 49บางทีมันนิดเดียวนี่สถิติมันสิว่าเท่าไรแล้วมันวางใหม่ก็โยกนี่โมเมนต์เรื่องง่ายเลยจนหมดเมื่อก่อนสร้างเป็นเก็บ
ยึดไว้อยู่สวรรค์เขตนี่มันเป็นอะไรพันโตไม่ขยุกไม่ดูไม่ขยุกเดี๋ยวนี้ยึดไว้เพื่อยังมันท่านยึดแล้วถามขึ้นเป็นพละไอ้ตำรวจอีกตำรวจก็ไปย่ามอยู่แต่ที่จะไปเบียกใหม่เนี่ยเสียเวลากับมันวางทีแล้วยื่นผมมาไอ้เจ้าของหันไปเสียงเอาแล้วเอาไปขายเอาไปแปรหูซะฟ้าไปก็เป็นพลาดิจะหน่อยนายคนนั้นเห็นหม้อได้แต่เอาไปสูบทอน2 ทอนไปแล้วก็อีกเอาไปกับพอดีนั่นสูแล้วไปจะผู้ใดเป็นเจ้าของใหม่เมายื่นบนประกาศไปเอาคืนแต่ว่าต้องไปเสียงนะเสียหายเจ็กสันเลยจะมาสภาพของการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมพัฒนาตัวเมืองของเราเนี่ยก้าวกระโดดขัดไปได้เป็นผลกระทบอันนี้การเปิดพื้นของย่านพาหนะอยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์อีกใส่การวิจัยของโปรเจกต์เพิ่มขึ้นไว้หลายก็เกิดให้มลพิษอยู่ในท้องถนนหลายเนาะมันมีรถติดเป็นต้นเนาะมลพิษเขาเนี่ยได้จดแสบดังแสบดังกันขี่รถใหญ่พออยู่กลางทางรถกันขี่รถจักรพอแสบตาไปไหวอยู่แสบตาเนี่ยในเรื่องอยู่บ้านเกิดเรายังไม่ต้องมีรถติดเนาะเรื่องโอ้ยเริ่มแล้วถ้าก็ออกนี้จากบนดงโดกว่าอยากหลีกว่าพอเขาไปอยู่แถวต่างๆเลยเนาะเดี๋ยวนี้ไปเห็นทางเนี่ยคนไปเต้นอีกแล้วได้เนี่ยไปตามใหม่ทางลุกไปเมื่อแล้วถ้าคนทีเดียวนี่แนมเขาไปเห็นหอดอันนั้นวัดไว้ได้เมื่อแนมจากเรื่องแนมสอนตะกี้โอ้ยถ้าเขาสองทิศเขาไปทางจะแม่นคนไปเอาไว้พระจีนก็ไปซื้อน้ำดร.ฮักษดง2 เฮกตาร์24 ล้านปลายบาทมันก็ซื้อโอ้ทุกข์กันละนั่นก็ผมความของกลางของเขาหรือความการใส่น้ำนี่เขาขาดคะแนนไว้ได้ปี 2000มันเป็นอันนี้เนาะเขาได้เป็นแมนก่อนต่อมือนะเห็นว่ามีแสนปลายเนาะแสนกับ100,001กับ280อยู่ในปี 2000เขาขาดคะแนนปี 2003นี่ความต่อการใส่น้ำแต่วันหนึ่งนี่นะจะเป็น230,000เขาขาดคะแนนแต่ในการเรียนกันนี่เดียวนี่ปันส้นอยู่ในระแวกขอบเขตเมืองจันทร์ยังใส่น้ำที่ว่าบ่ได้สะอาดพอยังหลายอยู่ยังใส่น้ำเปื้อนหลายโดยเฉพาะฤดูฝนนี่จะมีน้ำเสียน้ำเปื้อนหลายรวมถึงการส่องอยู่หากินไหนนี่เห็นบ่ลองดูส่องอันน่ะเวลากินปลากับพวกตามประเทศเขาว่าปลาพวกเจ้านี่เลี้ยงอยู่น้ำนี่คือน้ำกาแฟอ๋อปลานิ่นเนาะเอาปลานิ่นไปปิ้งกินเขาก็อยากกินเอาปลาไหนเขาเป็นน้องหอมเนาะคือน้ำกาแฟน้องหอมภาษาเขาก็คือคันสะอาดกว่านี้ป้ามันสิใหญ่บ่ขึ้นในใจเขาลงบำบัดน้องคนนี้เนาะเขาก็บ่ฮู้ว่าน้องเขามันสิเปื้อนขนาดใดเนาะเอาป้าไปปิ้งเขากินเขาบ่อยากอะไรก็ถามมาแต่น้ำคลองบ่มาแต่น้ำนึงบ่มาแต่น้ำนึงมาแต่น้ำคลองอะไรคันมาแต่น้องเขาบ่อยากเลยเพราะว่าน้องหอเปื้อนโคตรน้ำคุณคือน้ำกาแฟคือน้ำกาแฟนมแบบนั้นเลย